ว่าจะไปดูที่เคยถูกฆาตกรจับตัวไปใช่ไหมครับถ้าจะทำแบบนั้นเนี่ยผมไปด้วยนะครับไอ้ฆาตกรสระบุรีปี41มันใช้ถุงแดงคลุมหัวเหยื่อของมันใช่ไหมครับมันพยายามจะฆ่ารุ่นน้องตำรวจของคนหนึ่งเหยื่อรายนี้เนี่ยทำให้จิตใจฆาตกรเปลี่ยนไปครับถ้าเรารู้ว่าเหยื่อรายนี้คือใครจะทำให้เราเจอเบาะแสฆาตกรก็ได้นะครับสารวัตรตอนปี41ฉันคือเหยื่อคนเดียวที่รอดชีวิตอยากจะขอเข้ารับการสะกดจิตเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำค่ะ